รีวิวซื้อรถตู้มาทำรถแคมเปอร์แวนอันนี้ผมได้มานะครับเป็นรถ Toyota Commuter นะครับปี 2011 นะครับตอนซื้อก็จดทะเบียนนะครับเป็นป้ายเขียวเรียบร้อยนะครับผมให้ผู้ขายจัดการให้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสภาพวันที่ไปรับรถมาเลยนะครับผมก็เดิมๆครับสภาพก็คือเดิมๆเลยนะฮะอันนี้คือวันแรกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับข้างในก็ค่อนข้างจะเคลอะนิดนึงละกันนะเรียกว่าเคลอะนิดนึงก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยอดีตจะเป็นรถรับจ้างนะครับปลดระวางเรียบร้อยนะครับผมก็คือไม่สามารถรับจ้างต่อได้แล้วหมดอายุนะครับก็เจ้าของตัดสินใจขายนะครับผมก็ตะเวนดูนะครับมาหลายคันมากนะครับสุดท้ายก็มาจบที่คันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูสภาพข้างในนิดหนึ่งนะครับว่าข้างในเป็นยังไงข้างในจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเบาะเนี่ยก็คือถอดเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปจดทะเบียนเป็นป้ายเขียวตอนโอนนะครับทางผู้ขายเนี่ยก็ทำการถอดเบาะนะครับแล้วก็ไปทำการโอนที่ขนส่งมาให้เรียบร้อยนะครับจะสังเกตว่าข้างในก็ค่อนข้างโทรมนิดหนึ่งนะครับหลังคานี่ก็คือเป็นเชื้อราหมดแล้วนะครับผมเบาะนี่ก็ถอดเรียบร้อยนะครับพื้นนะครับก็สภาพผ้ายางนี่ก็คือขาดหมดแล้วนะครับผมสังเกตดูก็จะมีความเปื่อยยุ่ยนะครับของไม้อัดอยู่นะครับแต่ว่าโดยรวมของตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพถือว่าดีมากๆนะครับผมช่วงล่างเนี่ยก็คือหลังจากเทสหลายรอบมากนะครับก็ขับได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะหลังจากนั้นครับเราก็นำรถคันนี้มาทำการขัดสีฉวีวันสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นร้านแถวบ้านนะครับก็โจทย์ให้พี่เขานะครับจัดการขัดสีนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดภายในนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับแล้วก็ขัดในส่วนของเพดานหลังคานะครับผมด้านบนนะครับผมตรงส่วนของผู้ขับนะฮะห้องคนขับแล้วก็อัดไฟหน้าครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับผมที่ทำเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราเอาไปร้านขัดสีมานะครับผมทางร้านก็จัดการทำให้แบบเต็มที่เลยนะครับห้องเครื่องสะอาดนะครับเบาะถอดเรียบร้อยนะครับผมทำให้อย่างเต็มที่ครับก็ประทับใจมากครับสำหรับร้านนี้ครับเป็นร้านแถวบ้านนะครับผมหลังจากนั้นครับเราก็มาเริ่มทำการรื้อภายในก่อนเลยนะครับก็จะเป็นรื้อผ้าม่านนะที่ติดมานะครับผมแล้วก็เริ่มทำการถอดหลังคาครับก็จะต้องถอดน็อตตรงเสาตรงนี้ก่อนนะครับก็เริ่มถอดช่องแอร์นะครับถอดช่องแอร์เก็บไว้นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มรื้อครับผมก็จะรื้อแผ่นด้านหลังก่อนนะครับเพราะว่ารื้อง่ายกว่านะครับผมโอ้โหฝุ่นนี่อย่างเยอะเลยนะฮะรื้อลงมานะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทำแบบคนไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยนะครับไม่เคยทำการรีวิวหรือรีโนเวทรถมาก่อนเลยนะครับผมหลังจากรื้อหลังคาเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการรื้อไม้อัดนะฮะที่ปูมาก็บอกเลยว่าค่อนข้างผุหมดแล้วนะครับในส่วนของด้านหน้าแถวทางขึ้นเนี่ยคือผุมากๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นรถรับจ้างนั่นเองนะฮะก็ดึงง่ายเลยนะฮะสังเกตดูในวิดีโอนะครับก็ดึงก็คือหลุดแล้วนะครับฝุ่นเยอะมากครับจำเป็นต้องใส่แมสเลยนะฮะทั้งฝุ่นทั้งดินนะครับผมสภาพตอนรื้อก็จะประมาณนี้เลยนะหลังคาก็รื้อแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นครับก็ทำความสะอาดนะครับฝุ่นแบบเยอะมากสังเกตดูในถังน้ำได้เลยนะครับว่าดำมากๆนะครับก็ค่อยๆทำความสะอาดไปหลายรอบมากนะครับหลายรอบเลยนะฮะกว่าจะเริ่มแบบดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเราก็ฉีดเลยนะเอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดไล่ขี้ดินนะครับผมฉีดน้ำนะขัดขี้ดินออกนะครับหลังจากนั้นก็ลงโฟมครับผม
ฉีดโฟมครับฉีดโฟมให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็เริ่มขัดนะครับเริ่มขัดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะจำเป็นต้องให้แห้งเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวรถจะเป็นสนิมทีหลังนะครับหลังจากนั้นก็มาเริ่มแดมหลังคาครับเปรียบเทียบเสียงนะฮะให้ดูว่าแดมกับไม่แดมครับเป็นยังไงนะครับสังเกตดูว่าก็จะพอแดมเสร็จก็เสียงจะหายกล้องนะฮะเราก็เริ่มแดมไปนะครับด้านในนะฮะตรงโครงตรงนี้ด้วยถัดมาครับเราก็จะมาจัดการเรื่องคราบสนิมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงท้ายรถเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนน้ำฝนนะฮะเราก็ทำการทาสีหยุดสนิมนะครับเป็นสีหยุดสนิมนะก็จะเป็นเยอะๆตรงส่วนท้ายนี่แหละฮะที่เยอะที่สุดอาจจะด้วยว่าโดนละอองน้ำนะฮะแล้วเราก็มาทำการรื้อในส่วนของห้องคนขับนะฮะเราจะทำการรื้อมาเช็ดดูดฝุ่นให้หมดเลยนะครับรื้อพรมออกมาหมดเลยนะฮะสภาพก็เละๆอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหในความจริงเนี่ยคือแย่กว่านี้เยอะเลยนะก็ดูดฝุ่นครับเช็ดทำความสะอาดครับผมก็ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งหลังจากที่พื้นแห้งเราก็มาทำการเริ่มปูครับอันนี้ปูง่ายมากครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับพอเราแดมเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนุ่มครับเวลาเราเดินเราก็จะรู้สึกนุ่มเท้ามากขึ้นนะหลังจากนั้นครับเราก็มาทำการแดมในส่วนของห้องคนขับนะครับตรงนี้ก็ต้องการความเงียบนะครับแล้วก็ต้องการกันความร้อนด้วยนะครับที่มาจากห้องเครื่องนะแล้วก็แดมในส่วนของซุ้มล้อข้างหลังด้วยนะครับเก็บเสียงฉีดทำความสะอาดนะครับผมที่เราลื้อออกมานะฮะแล้วก็เอามาตากไว้นะครับให้แห้งเลยนะหลังจากนั้นครับเราก็มาทำการตัดไม้โดยการเอาแผ่นพยานที่เราลื้อมานะครับมาวัดภาพแล้วเราก็ตัดตามแบบเลยก็จะตัดในส่วนของชิ้นใหญ่ๆกว้างๆก่อนนะแต่ว่ารถเนี่ยมันมีต้องเข้ามุมครับก็จะต้องจำเป็นต้องใช้อะไรที่มันสามารถเข้ามุมได้นะครับผมก็เลือกใช้เป็นลูกหมูนะฮะจากอุปกรณ์ที่มีอยู่นะฮะพอได้ที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มยิงสกรูครับตอนยิงก็ต้องระวังนะฮะต้องดูดีๆว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะครับเป็นสายไฟหรือสายไฮดรอลิกอะไรต่างๆนะครับต้องเล็งให้ดีๆนะฮะก็ปูไปให้ครบครับก็จะตัดประมาณ3แผ่นนะฮะถ้าไปซื้อไม้เนี่ยก็คือใช้3แผ่นพอนะครับเพื่อนๆใช้3แผ่นนะครับแต่ก็จะเหลือเศษเยอะพอสมควรนะก็เอาไว้ใช้งานอื่นได้นะครับตรงรอยต่อเนี่ยนะฮะเราก็จะเอาเทปใยสับปะรดมานะครับผมปิดรอยไว้ปูกระเบื้องยางครับก็เป็นกระเบื้องยางที่มีกาวในตัวครับก็ปูง่ายหลังจากปูเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับที่เหลือก็เป็นการเก็บงานนะครับโดยการเอาแดปมาแดปรอยต่อนะครับระหว่างกระเบื้องยางที่เราปูกับตัวรถนะครับให้มีความเรียบร้อยมากขึ้นเท่านั้นเองก็สะอาดครับพร้อมนอนจบขั้นตอนนี้ครับเราก็ได้มีการเอารถเนี่ยออกไปแคมปิ้งเป็นครั้งแรกนะครับผมส่วนบรรยากาศในการแคมปิ้งของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวผมปักไว้ให้ดูตรงด้านมุมบนขวาได้เลยนะครับลองคลิกลิงก์ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับว่าเอารถออกไปแคมปิ้งครั้งแรกของเราจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวดูกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ